เมื่อราคาทองคำในปัจจุบันทำ New High ทั้งตลาดไทยและตลาดโลกแบบนี้ทองคำในตอนนี้ถือว่าอันตรายแล้วหรือยังสวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดทองคำนั่นเองนะต้องบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดนะก็มีใครต่อใครหลายคนหลังไมค์ต่างถามผมกันเข้ามานะว่าโค้ชบอลตอนนี้เนี่ยราคามันทำ all time high เป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบนี้เนี่ยทองจะยังคงน่าลงทุนหรือว่ามันอยู่ในจุดที่อันตรายอยู่หรือเปล่าวันนี้ผมเลยจะมาแชร์และแบ่งปันกันในสิ่งนี้กันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยแล้วกันนะว่าล่าสุดนี้นะผมได้ออกคลาสหนึ่งนะที่เรียกได้ว่าเป็นคลาสเกี่ยวกับการลงทุนนะในสินทรัพย์โลกนะซึ่งต้องบอกเลยนะว่าในคลาสเนี่ยจะเหมาะกับมือใหม่อย่างมากเลยนะโดยเฉพาะยิ่งคนที่สนใจนะอยากจะเข้าลงทุนในทรัพย์สินอย่างตลาดหุ้นต่างประเทศหรือแม้กระทั่งอย่างบิตคอยด้วยเช่นเดียวกันว่ามันจะต้องลงทุนยังไงใช้จังหวะแบบไหนยังไงนะครับก็ถ้าใครที่คุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจอยากจะเรียนรู้คลาสนี้นะก็ทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะโดยพิมพ์คำว่า SGI นะครับแล้วผมบอกเลยนะว่ามันจะเป็นอะไรที่คุ้มค่าอย่างมากนะครับหวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับผมแล้วอย่างที่เราได้คุยกันเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าหัวข้อในวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำนะแต่มีหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือนพวกเราทุกคนในที่นี้ก่อนนะครับว่ารายละเอียดในคลิปนี้เป็นเพียงมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นนะไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะกระโดดเข้ามาลงทุนในทองคำนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้ให้ดีนะว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะครับถ้าพร้อมฟังรายละเอียดแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยโอเคตอนนี้นะผมเปิดกราฟในส่วนของทองคำบน TradingView กันขึ้นมานะครับโดย Time Frame ที่ผมกำลังเปิดในปัจจุบันนี้นะเป็นส่วนของ Time Frame มันนั่นเองนะครับโดย Indicator ที่คุณเห็นเขียวๆแดงๆเขียวๆแดงๆตัวนี้นะครับมันคือ Gaussian Channel นะครับซึ่งตัวนี้ผมเปิดขึ้นมาเพื่อไปใช้อ้างอิงอีกทีนะในขณะที่เส้นตรงนี้ครับที่เห็นเป็นแบบเรนโบว์เป็นลายๆเนี่ยมันคือ Go Value Rainbow นั่นเองนะครับผมและข้างล่างด้านนี้นะก็จะเป็นส่วนของ Indicator RSI นะครับหนึ่งในสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยนะที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนลองค่อยๆสังเกตในสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายต่อจากนี้กันให้ดีนะแน่นอนครับจากประวัติศาสตร์ของทองคำที่เรามีนะส่วนที่สำคัญอย่างมากคือถ้าคุณไม่คิดอะไรเลยนะคุณมาคิดว่าเวลาคุณจะเข้าซื้อทองคำแบบเน้นลงทุนระยะยาวนะคุณก็เข้าเก็บแถวๆตอนที่แบบ Gaussian Channel มันโชว์จังหวะที่เป็นสีแดงตรงนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วแน่นอนครับแปลว่าถ้าจากประวัติศาสตร์ที่เห็นเนี่ยคุณจะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีจังหวะที่เก็บได้นะครับตรงนี้ก็เก็บได้ตรงนี้ก็เก็บได้แถวนี้ก็เก็บได้เช่นเดียวกันและรอบล่าสุดก็จะแถวๆนี้ก็ยังสามารถเก็บได้อยู่นั่นเองนะโดยหัวใจสำคัญนะครับถ้าสมมุติว่าคุณได้เก็บแถวๆบริเวณ Gaussian Channel ที่มันเป็นโซนสีแดงเกิดขึ้นนะครับหนึ่งในสิ่งที่เราจะมองเห็นได้นั่นคือตรงนี้ครับสมมุติผมตีราคาโซนโดยประมาณเนาะเราจะพบเจอว่านี่ครับราคาพอมันขึ้นไปถึงท็อปตรงนี้ปุ๊บมันเกิดการย่อตัวลงมานะครับซึ่งการย่อตัวตรงนี้เนี่ยมันร่วงลงมาอยู่ประมาณน่าจะมี 75% นะครับแต่พอถึงตรงนี้ปุ๊บก็เฉียด 80% พอดีเลยครับผมเลยถือว่ามันอยู่แนวประมาณ 0.786 นั่นเองนะครับนี่คือจุดที่มันเกิดการย่อตัวลงมาต่ำสุดนั่นเองนะครับแน่นอนครับพอผมทำการตีสวิงโลตรงนี้นะครับโดยประมาณนะขึ้นไปถึงสวิงไฮตรงนี้แล้วย่อลงมาที่สวิงโลตรงเส้นสีส้มตรงนี้ที่เราตีเส้นป่านะครับก็จะพบเจอว่าอะไรเดี๋ยวค่อยๆดูไปด้วยกันนะผมจะพบเจอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาของทองคำจะดีดตัวขึ้นไปถึงแนวตรงนี้ครับ 1.618 นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับแนว 1.618 ลองสังเกตดีๆนะครับ 1.618 ตรงนี้เนี่ยคุณเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยมันจะอยู่ในโซนสักประมาณ 1,610 ถึง 1,620
โดยประมาณนะครับหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากให้คุณสังเกตให้ดีนะครับคืออะไรถ้าคุณมาดูครับแนวประมาณ1,610ถึง1,620เนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่โซนสีม่วงของตัว Rainbow นะครับของ Gold Value ตรงนี้นั่นเองพูดง่ายๆครับมันเปรียบเสมือนกับว่าราคาของทองคำที่ควรจะเป็นณสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยก็คือมันเริ่มจะมาสู่จุดที่เป็นแบบเหมือน maximum zone นั่นเองนะครับก็เป็นจุดที่เรียกได้ว่าถ้าคุณแบบอยากได้กำไรในระยะยาวที่แบบมากๆหน่อยเนี่ยจุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่คุณต้องพิจารณาขายแล้วนั่นเองในขณะเดียวกันเราจะเห็นว่านี่ครับจากจุดประมาณ1,610จะอยู่แถวนี้ซึ่งแท่งเทียนตัวนี้เนี่ยทะลุขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแปลว่าจุดที่มันเริ่มเกิดขึ้นเนี่ยแล้วทะลุขึ้นมาจะเป็นเส้นบริเวณตรงนี้ซึ่งตอนนั้นอยู่ประมาณปี2011นั่นเองนะแปลว่าอะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณอาจจะรอสักพักหนึ่งนะรอสักพักหนึ่งพอมันทะลุปุ๊บดูแท่งถัดไปพอคุณดูแท่งถัดไปเนี่ยคุณจะพบเจอนะว่าแท่งเทียนถัดไปสีเขียวเนี่ยมันมีการทิ้งไส้ในขณะเดียวกัน RSI พุ่งสูงขึ้นแล้วก็ขึ้นยอดเช่นเดียวกันมันแปลว่าพอมันทิ้งไส้ปุ๊บคุณอาจจะตัดสินใจขายครับจุดที่1ที่เป็นไปได้ก็คือจุดตรงนี้นะครับนี่ครับนี่คือจุดแรกถ้าคุณขายที่ราคาเปิดคุณก็จะได้ขายที่ประมาณ1,824ก็คือเกือบท็อปนะครับแต่จุดที่2ที่ผมมองว่าถ้าคุณไม่ตัดสินใจขายตรงนี้เนาะคุณอาจจะเล็งเห็นว่ามันก็โซนสีม่วงทั้งคู่แต่ตรงเนี้ยพอเป็นแท่งเซียนสีแดงปุ๊บคุณตัดสินใจว่าขายออกเพราะ RSI ตรงนี้เริ่มตัดลงแล้วนั่นเองคุณก็ไปขายออกแท่งถัดไปซึ่งคุณอาจจะได้ขายแถวๆประมาณ1,623ซึ่งคุณจะเห็นว่าแนวมันจะอยู่ในโซนประมาณ1,610ถึง1,620ที่ผมพูดถึงโดยประมาณนั่นเองนั่นคือจุดที่เหมาะสมณสภาวะตอนนั้นนะครับในขณะเดียวกันครับถ้าเกิดว่าคุณพิจารณาจากสิ่งที่ผมพูดนะครับคุณจะได้เก็บแถวๆนี้อีก1รอบนั่นเองนะครับพอได้เก็บตรงนั้นอีก1รอบเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนเดิมนะครับผมจะทำการวัดตรงนี้ครับจากสวิงไฮตรงนี้นะครับลงมาที่สวิงโลของรอบก่อนหน้านี้เราจะพบเจอนะครับว่านี่ครับมันจะร่วงลงมาแถวๆ0.5โดยประมาณนะผมบอกได้แค่ว่าตอนเนี้ยราคาของทองคำมันอยู่ที่ประมาณ2233.48โดยประมาณนะครับซึ่งแน่นอนครับ RSI ตอนนี้มันก็เริ่มเข้าสู่แดน Overbought เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันใครต่อใครหลายคนก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าจุดตอนเนี้ยก็ต้องถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างอันตรายนะครับในตามแบบ indicator อะไรพวกนี้เนาะแต่ถ้าเกิดเราดูจาก history เมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงเนี่ยจริงๆแล้วโซนที่เรียกได้ว่าควรจะเริ่มพิจารณาขายย้ำนะว่านี่เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นนั่นคือคุณควรจะให้ Rainbow ตัวนี้ครับก็คือแท่งเทียนเนี่ยเริ่มเข้าไปสู่โซนสีม่วงนั่นเองนะครับซึ่งถามว่ามันจะไปถึงไหมรอบนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะแต่หนึ่งในสิ่งที่สำคัญคือถ้าเรายึดตาม history ที่มันเกิดขึ้นในลักษณะตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นั่นเองนะครับและไม่พอครับหนึ่งในสิ่งที่เรามองนะครับก็แน่นอนครับถ้าเกิดผมทำการตี Fibo ตรงนี้นะครับแนวตรงนี้เนาะก็คือจาก Swing Low มาสวิงไฮแล้วก็มาโลรอบถัดมาโดยประมาณนะครับก็จะเห็นว่ามันจะอยู่แถวๆประมาณนี้นะนี่คือช็อตที่1ถ้าเราเอาแบบเต็ม loop ล่ะเราพิจารณาแบบเต็ม loop เราจะเห็นว่าตรงนี้จะถือว่าเป็นประมาณ low เนาะตรงนี้เป็นประมาณ high นะครับแล้วก็ย่อลงมาแถวๆนี้พูดง่ายๆครับคุณจะมีโซนอยู่2โซนที่เรียกได้ว่ามีโอกาสที่ราคาจะพุ่งตัวสูงขึ้นเราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าโซน2โซนนั้นมันคือเท่าไหร่บ้างก็คืออย่างที่บอกครับมันมีโอกาสจะวิ่งไปถึง1.618ผมก็จะพบเจอครับว่า1.618นี่ครับของแนว worst case น่าจะอยู่สักประมาณ3,700ถึง3,800โดยประมาณนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแนวแบบสวยๆแบบดูดีนะครับก็น่าจะอยู่สักประมาณ4,100ถึง4,200นั่นเองดังนั้นเนี่ยคุณสังเกตดีๆนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นโซนไหนก็ตามนะผมก็คงบอกได้แค่ว่าในมุมมองส่วนตัวของผมแสดงว่าทองคำรอบนี้ก็ยังมีโอกาสนะที่อาจจะดีดตัวขึ้นไปถึงประมาณ3,700ถึง4,200ซึ่งย้ำอีกครั้งนะครับมันอาจจะไปไม่ถึงก็ได้เพราะนี่เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นแต่ถ้ามันไปถึงนั่นหมายความว่านั่นก็จะเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครต่อใครหลายคนได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่หนึ่งในสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าคุณกังวลว่ามันอาจจะไม่ถึง4,200คุณก็อาจจะเล็งลงมาครับถึงแค่แนวเส้นเนี่ยเริ่มขึ้นมาถึงประมาณ3,100อย่างเงี้ยคุณอาจจะเริ่มตัดสินใจเอาออกแล้วก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณนะมันไม่ได้มีผิดหรือถูกนะคุณพอใจจุดไหนคุณก็ตัดสินใจตรงนั้นเท่านั้นเองแต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเริ่มมาถึงแนว1.618สัก3,700เนี่ยผมอาจจะเริ่มพิจารณาแล้วก็เป็นไปได้ตรงนี้ก็คงต้องมาจับตามองกันดูต่อไปในอนาคต
นะครับผมก็ลองเอาแนวคิดตรงนี้ที่ผมแชร์และแบ่งปันนะครับว่าทองคำมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอันตรายในสภาวะปัจจุบันหรือคุณจะวางกลยุทธ์ของคุณในอนาคตอย่างไงก็ลองเอาไปตัดสินใจกันดูนะครับผมมาสรุปคลิปนี้กันสักนิดหนึ่งครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าผมได้แชร์มุมมองส่วนตัวของผมนะที่เรียกได้ว่าผมมองกับทองคำในระยะยาวอย่างไงนะแน่นอนครับถ้าใครที่เล่นระยะสั้นนะครับกลยุทธ์ที่สักครู่ที่ผมแชร์มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณสักทีเดียวนะแต่คุณอาจจะเอาภาพจากภาพใหญ่ไปสะท้อนลงไปในภาพเล็กกันต่อไปก็เป็นไปได้แต่ในภาพเล็กมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับว่ามันมีความผันผวนเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ครับจะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมและอย่างที่ได้บอกไปนะครับถ้าใครนะที่คุณคิดว่าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้นะครับคลาสที่เกี่ยวกับการลงทุนในทรัพย์สินต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหุ้นต่างประเทศหรือว่าในบิตคอยน์นะครับคุณก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE@ ที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า SGI นะครับผมแล้วหวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโคชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมช่อง Bond Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบยังไงอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์แบบรัวๆให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักกันไปเลยนะแล้วถ้าจะเป็นกำลังใจดีๆให้กับทีมงานของผมอย่าลืมฝากกดซุปเปอร์แตงให้กันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมโคชบอลวันนี้ลาไปแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ